วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าตอนนี้เรามาน้ำตกอินเดียนะคะทุกคนมาบายแมทแล้วดูข้างหลังแล้วคนอินเดียบอกว่า คุณเคยมาที่นี่ไหมรู้จักทางใช่ไหมเพิ่งมาครั้งแรกมาตามแบบด้วยดูข้างหลังนี่ทางไม่มีทางไปด้วยเราจะถึงทางนี้โอ้ยใกล้แล้วเสียงอยู่ใกล้เนี่ยเสียงอยู่ใกล้น้ำตกยังไม่เห็นเลยนะแต่ว่าได้ยินเสียงแล้วเราจะถึงปลายทางไหมมาลองดูกันพี่แนทมาหลายคนนะมีหลังคนแส พี่ ด แน ง ทเร็ว